วันนี้จะพูดโดยหัวข้อว่าวิเวกเป็นสิ่งที่ควรรู้จักและควรมีคำว่าวิเวกนี่ดูจะเป็นที่รังเกียจของคนทั่วไปบางคนจะเห็นเป็นคำครึขระสำหรับคนอยู่ป่าอยู่ดงเป็นฤาษีชีไพรเรียกว่าวิเวกถ้าเคยเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็มาศึกษากันเสียใหม่จะมีประโยชน์มากมันมีความลับที่มันซ่อนอยู่แล้วคนก็ไม่ค่อยรู้จักคนก็ไม่ต้องการว่ากันโดยตัวหนังสือก่อนจะช่วยเข้าใจได้ง่ายภาษาบาลีคำว่าวิเวกนี่มันแปลว่าเดี่ยวไม่มีอะไรรบกวนถ้าภาษาไทยดูมันจะเปลี่ยนความหมายวิเวกวังเวงมันไปเสียอย่างนั้นวิเวกวังเวงก็น่ารำคาญหรือว่าไม่น่าพอใจไม่น่าจะพอใจถ้าคนธรรมดาในความรู้สึกก็ไม่ค่อยชอบวิเวกเช่นเขาไม่อยากจะอยู่คนเดียวอย่างน้อยก็ให้มีเด็กๆคนหลายคนเป็นเพื่อนอบอุ่นอะไรแบบนี้อย่างนี้ไม่ชอบอยู่คนเดียวแต่นั่นก็ไม่เป็นไรไอ้ความหมายของคำว่าวิเวกมันยังลึกกว่านั้นมากบางทีจะจำเป็นที่จะต้องมีเลยซ้ำไปถ้าไม่มีเสียบ้างน่ากลัวว่ามันจะต้องตายวิเวกตัวหนังสือแปลว่าเดียวอย่างยิ่งเดียวอย่างไม่มีอะไรมารบกวนก็ลองคิดดูทีว่าไม่มีอะไรรบกวนมันสบายหรือไม่สบายก็มีการแบ่งเป็น3 ชนิดวิเวกทางกายไม่มีอะไรรบกวนวิเวกทางจิตไม่มีอะไรรบกวนแล้วก็วิเวกอุปธิวิเวกทางอุปธิคือไม่มีอะไรที่เอามาถือมั่นยึดมั่นหรือหอบหรือหิ้วหรืออะไรเอาไว้กายวิเวกทางกายจิตตวิเวกทางจิตอุปธิวิเวกทางอุปธิคือไม่ถือของหนักอะไรเอาไว้นี่ลองทำความเข้าใจบางทีจะเปลี่ยนความคิดมาสนใจพอใจเรื่องวิเวกเข้าก็ได้วิเวกทางกายไม่มีใครมารบกวน
แต่คนธรรมดาสามัญหรือบุตุชนคนธรรมดาสามัญนี่ มันอยากมีอะไรรบกวนอยากมีอะไรมายุ่งด้วยมาเกี่ยวข้องด้วยมายุมาแย่มายั่วมาย่ามันยิ่งดีมันก็ไม่ชอบแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังมีบางเวลาที่มันไม่ต้องการให้มีใครมารบกวนมันสังเกตดูบางเวลาเราไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วยอยากจะเป็นอิสระคนเดียวไม่มีอะไรมารบกวนไม่มีวัตถุมารบกวนไม่มีบุคคลมารบกวนไม่มีอะไรมารบกวนในทางภายนอกกายก็เรียกว่ามีวิเวกทางกายเขาแปลกันว่าสงบสงัดหรือสงัดแต่ตัวหนังสือแปลว่าเดียวอย่างยิ่งไม่มีอะไรมารบกวนมันก็แน่แล้วถ้าไม่มีอะไรมารบกวนมันก็สงัดแต่เดี๋ยวจะเข้าใจว่าสงัดจนน่าเบื่อไปซะอีกเดียวอย่างยิ่งนั่นแหละครับสบายเคยมีกันบ้างไหมหรือเคยนึกชอบไหมบางเวลาก็นึกว่าจะอยู่เดียวไม่มีใครรบกวนบ้างไหมที่นี่ที่สองก็จิตตวิเวกวิเวกทางจิตไม่มีอะไรมารบกวนคงจะได้สังเกตเห็นได้มาแล้วว่าไอ้สิ่งรบกวนจิตมันมีมากมายถ้ารบกวนทางกายนั่นก็เลยไปรบกวนทางจิตถ้าไม่เกี่ยวกับทางกายจิตมันคิดนึกปรุงแต่งขึ้นมันก็มีมากมายยกตัวอย่างจากสักจำนวนหนึ่งก็ให้จำไว้เป็นเครื่องศึกษาสังเกตทดสอบก็ได้ความรักรบกวนมันถึงกับนอนไม่หลับหรือมันก็มีไฟมันลนหัวใจอยู่เสมอความโกรธก็เหมือนกันเป็นไฟชนิดหนึ่งความรักเป็นไฟเปียกความโกรธเป็นไฟแห้งความโง่เป็นไฟมืดมันก็รบกวนความโกรธรบกวนเคยโกรธกันมาแล้วทั้งนั้นรบกวนเท่าไหร่ก็ไปนึกดูบางคนก็อยากจะไม่โกรธมันก็โกรธมันก็อดไม่ได้มันก็ต้องโกรธมันไม่รู้จะทำอย่างไรมันจะเป็นบ้าซะแล้วความโกรธรบกวนความเกลียดมันก็มีเกลียดอะไรเข้าเกลียดบุคคลไรไหวได้ยินเสียงก็ไม่ได้เห็นภาพก็ไม่ได้มันเกลียดไอ้ความเกลียดมันรบกวนนึกขึ้นมามันก็รบกวนไม่ได้เห็นตัวมันก็รบกวนแล้วก็ความกลัวต่างๆนั้นนะมันอย่างว่ากลัวคนกลัวตายกลัวจะสูญเสียสิ่งที่ไม่อยากให้สูญเสียมันมีเรื่องกลัวได้108อย่างมันก็รบกวนความตื่นเต้นเห็นอะไรได้ยินอะไรได้ฟังอะไรมันตื่นเต้นมันถึงกับนอนไม่หลับได้เหมือนกันความตื่นเต้นอ่านหนังสือที่ตื่นเต้นหรือดูวิทยุดูอะไรที่มันตื่นเต้นมันก็นอนไม่หลับได้เหมือนกันความวิตกกังวลถึงเรื่องที่มันมีอยู่ในอดีตที่มันฝังแน่นมันยากที่จะลืมในอนาคตก็คิดไปได้ความอาลัยอาวรณ์คงจะรู้จักกันดีความอิจฉาริษยานี่ร้ายกาจที่สุด
ใครเป็นคนขี้อิจฉาริษยาคนนั้นบาปหนามันจะหาเวลาสงบสุขยาก ความหวงคือที่เข้มข้นเป็นความหึงอันนี้มันก็รบกวนอย่างยิ่งความยกตนข่มท่านเหล่านี้ไม่รู้จักกันดีไม่ต้องพูดอธิบายอย่างแล้วความระแวงว่าจะมีเหตุร้ายความระแวงว่าทุกคนไม่ชอบเราทุกคนเกลียดชังเรากลั่นแกล้งเรามันก็รบกวนมันก็มันนึกอยู่คนเดียวโดยที่ฝ่ายนู้นเขาไม่รู้เรื่องก็มีนะ คอยดูให้ดูดีๆมันนึกคลุ้มคลั่งอยู่คนเดียวโดยที่ฝ่ายนู้นเขาไม่รู้เรื่องที่เราโกรธเขาอิจฉาริษยาเขาระแวงเขาอะไรเขาฝ่ายนู้นเขาไม่รู้เรื่องก็มีมันรบกวนจิตนี่แล้วจิตมันจะวิเวกได้อย่างไรมันจะสงบเย็นเป็นอิสระมีเสรีภาพได้อย่างไงถ้ามันถูกรบกวนด้วยสิ่งเหล่านี้อันที่สามอุปธิวิเวกอุปธินั่นทอทงนะอุปธิแปลว่าสิ่งที่ยึดถือเอาไว้ถือเอาไว้แต่มันเป็นเรื่องทางจิตใจถือเอาไว้หอบเอาไว้หิ้วเอาไว้กอดรัดเอาไว้เทิดทูนเอาไว้โดยจิตใจมันเรียกว่าอุปธิทั้งนั้นมีได้ตั้งแต่เรื่องวัตถุสังขารร่างกายก็หอบหิ้วเอาไว้กามารมณ์ก็หอบหิ้วเอาไว้กิเลสก็หอบหิ้วเอาไว้ตัวตนตัวกูนั่นที่ร้ายกาจที่สุดที่คนโง่ชอบนักหนามันยิ่งบรมโง่เท่าไรมันยิ่งชอบตัวกูนั่นเป็นยอดสุดของอุปธิของหนักที่หอบหิ้วเอาไว้ด้วยจิตใจนี่เรียกว่าไม่วิเวกเปรียบเทียบดูว่าถ้าเราแบกของหนักก้อนหินนี่ก็ได้หนักเอาไว้ก็หนักอึดอยู่เนี่ยจิตมันจะเป็นสุขเป็นสบายได้อย่างไรมันก็หนักไม่เบาไม่สบายไม่เป็นอิสระไม่มีเสรีภาพนี่เขาจัดไว้เป็นอันหลังสุดคือมันหนักคือมันร้ายกาจกว่าสองอันแรกกายวิเวกจิตตวิเวกอุปธิวิเวกรบกวนทางกายก็ไม่เท่าไรรบกวนทางจิตก็ยังไม่ค่อยเท่าไรไอ้อุปธิวิเวกรบกวนตลอดเวลาของหนักมาแบกไว้มันก็ตลอดเวลาทุกวินาทีทุกหายใจเข้าออกมันบีบคั้นนี่ไม่วิเวกไม่สงัดจากสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่ก็ไม่รู้จักกันมากนักหรือมากเท่ากับที่มันมีอยู่จริงจึงไม่ได้ค่อยปรารถนาที่จะวิเวกอย่างดีก็ไม่รู้ไม่ชี้ก็ให้รู้เสียที่ในแง่ที่มันเกี่ยวข้องกับคนทั่วไปธรรมดาสามัญวิเวกเมื่อไรมันก็เป็นสุขภาพทางจิตใจเมื่อนั่นแหละสุขภาพอนามัยนี่แหละ
ไม่มีอะไรมารบกวนกายมันก็มีร่างกายสบายไม่มีรบกวนจิตจิตมันก็ดี ไม่มีอะไรมาเป็นของหนักแก่จิตใจจิตใจก็ไม่ทรมานมันก็ดีมันก็มีสุขภาพอนามัยดีพระอรหันต์ก็เรียกว่าไม่มีวิเวกไม่มีสิ่งที่มารบกวนมีแต่วิเวกจะมีอะไรไปรบกวนก็เหมือนกับไม่รบกวนจะมีคนไปรบกวนจะมีของไปรบกวนจะมีสัตว์ไปรบกวนก็เหมือนกับไม่ได้รบกวนทางกายทางจิตก็ไม่มีนิวรณ์ไม่มีกิเลสที่รบกวนทางอุปธิมันก็ปล่อยวางหมดแล้วไม่มีอุปาทานในสิ่งใดก็ไม่มีอะไรรบกวนพระอรหันต์ท่านก็มีวิเวกสมบูรณ์ครบถ้วนนี่ก็เป็นเครื่องเปรียบเทียบสำหรับจะให้เรารู้จักพระอรหันต์โดยถูกต้องถ้าเราก็ไม่ต้องอวดจิบอวดดีโอหังว่าจะเป็นพระอรหันต์กันเดี๋ยวนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ควรจะเอาอย่างท่านอย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพอนามัยแล้วที่จริงมันก็มีอยู่ตามสมควรแต่คนโง่มันมองไม่เห็นถ้ามันไม่มีวิเวกอะไรเสียเลยมันตายแล้วคิดดูสิมันเป็นบ้าหรือมันตายแล้วมีอะไรมากวนทางกายเรื่อยกวนทางจิตเรื่อยมีอุปาทานยึดมั่นตัวกูของกูเรื่อยมันก็ต้องตายแล้วแหละอย่างที่สุดมันก็เป็นบ้าแล้วจงมองดูให้ดีๆว่าไอ้เวลาที่ไม่มีอะไรรบกวนก็พอมีแม้ว่าเป็นคนมีกิเลสหนาเถอะแต่เวลาที่ว่างจากกิเลสมันก็พอมีไม่ใช่ว่ามีกิเลสแล้วกิเลสมันจะเกิดอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเวลาที่ว่างจากกิเลสมันก็มีได้5 นาที10 นาทีนาทีเดียวก็ยังดีแต่มันก็มีแต่ว่าคนมันไม่สังเกตเห็นมันไม่สนใจแล้วมันจะไปหาไอ้สิ่งที่มารบกวนเสียอีกมันจะต้องการให้ความคิดนึกอะไรบางอย่างมาแต่เล่าประโลมใจไม่ให้ว่างไปเสียอีกไอ้สิ่งประเล่าประโลมใจนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งด้วยเหมือนกันถ้ามันประเล่าประโลมใจในลักษณะที่ถูกต้องมันก็ดีอยู่แต่ถ้ามันประเล่าประโลมใจในลักษณะที่เป็นกิเลสเกินไปก็วินาศมันนะก็วินาศมีธรรมะเป็นเครื่องประเล่าประโลมใจมันก็ดีถ้าที่มีกามารมณ์เป็นเครื่องประเล่าประโลมใจมันก็บ้า แต่ว่ามนุษย์มันก็อยู่โดยสิ่งประเล่าประโลมใจมันขาดไม่ได้ผมจึงพูดเอาเองว่าสิ่งประเล่าประโลมใจนั่นก็เป็นปัจจัยเราเลี้ยงชีวิตด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เขาพูดกันเพียง4นะพระบาลีมีพูดแต่เพียง4คือพูดแต่เรื่องทางกายเรื่องอาหารเรื่องเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอยู่ยารักษาโรค4อย่างนี้เป็นปัจจัยกับชีวิตนั่นเป็นปัจจัยทางกายที่ปัจจัยในทางฝ่ายจิตมันก็ต้องการปัจจัยมันก็คือต้องการสิ่งประเล่าประโลมใจถ้าไม่มีอะไรมาประเล่าประโลมใจมันก็กระวนกระวายมันไม่สงบมันไม่ปกติเขาจึงมีเรื่องอะไรที่จะพูดจากันหรือให้คิดให้นึกให้สวดมนต์ภาวนาอะไรก็ได้ให้พอใจแล้วก็เป็นเครื่องประเล่าประโลมใจเรียนธรรมะก็ได้มันจะประเล่าประโลมใจศึกษาธรรมะก็ได้มันจะประเล่าประโลมใจที่เรียกว่าโรงหนังของเราตึกหลังใหญ่โน้นเรียกว่าโรงหนังความมุ่งหมายแท้จริงก็เพื่อสิ่งประเล่าประโลมใจที่เป็นธรรมะที่ไม่เป็นอันตราย ขอให้รู้จักใช้
ด้วยกันจงทุกคนให้รูปภาพเหล่านั้นน่ะให้ได้เกิดความรู้สึกเป็นธรรมะถูกต้องพอใจประเล่าประโลมใจเป็นสุขภาพอนามัยทางจิตทางวิญญาณเลยขอเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ห้า รู้จักแต่ปัจจัยทั้งสี่ไม่พอนะจิตมันยังขาดอะไรอยู่ยังต้องมีปัจจัยทางจิตเป็นปัจจัยที่ห้าเครื่องปลอบประโลมใจให้มีความสบายใจมีกำลังใจลูกเด็กๆก็ได้รับการขับกล่อมประเล่าประโลมใจมันก็สบายแต่โตแล้วจะให้ขับกล่อมอย่างนั้นมันก็คงทำไม่ได้ ก็มีธรรมะรู้จักใช้ธรรมะเป็นเครื่องประเล่าประโลมใจให้ธรรมะเป็นเครื่องขับกล่อมประเล่าประโลมใจก็มีผลแต่ถ้าจะให้กิเลสเป็นเครื่องประเล่าประโลมใจเนี่ยมันยุ่งมันเพิ่มปัญหาเพราะมันเป็นเรื่องของความโง่เป็นเรื่องของการทำลายวิเวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำลายอุปธิวิเวกหรือแม้แต่จิตตวิเวกฉะนั้นพวกที่เขาพอใจในกิเลสในของมึนเมาในความโง่ความหลงความเคล้าอะไรต่างๆนี่จึงไม่สนใจเรื่องนี้เรื่องวิเวกพวกชอบกินเหล้าเมายามันก็จะเกลียดในสิ่งที่เรียกว่าวิเวกมันต้องการจะกินเหล้าเข้าไปกระตุ้นให้มันฟุ้งอยู่เสมอไม่ต้องวิเวกกันนะในความที่ไม่ได้วิเวกไม่ต้องวิเวกนั้นเป็นที่สบายแก่เขาสบายอย่างยิ่งนั้นเขาจึงเลิกไม่ได้หรือเขาไม่ยอมเลิกเขาไม่พยายามที่จะเลิกเพราะมันให้สิ่งประเล่าประโลมใจอย่างสูงสุดแก่เขาไปตามแบบของกิเลสแต่พระอรหันต์ไม่ต้องการพระอรหันต์ต้องการวิเวกเป็นสิ่งประเล่าประโลมใจไม่ต้องกินเหล้าไม่ต้องกามารมณ์ไม่ต้องอะไรต่างๆเหล่านั้นเดี๋ยวนี้เรื่องน้อยๆแต่ก็มันก็ละเอียดอ่อนเช่นเรื่องสูบบุหรี่อย่างนี้เพียงแต่สูบบุหรี่ไอ้คนสูบมันก็สบายใจให้ฤทธิ์ของบุหรี่หรือสิ่งเสพติดนั่นมันก็เล่าประโลมใจแล้วมันก็ละไม่ได้แม้แต่ละบุหรี่ก็ละไม่ได้เพราะมันพอใจสิ่งประเล่าประโลมใจแบบนั้นมันไม่ต้องการวิเวกไม่ต้องการความสงัดจากสิ่งรบกวนใจในชั้นจิตตวิเวกหรือชั้นอุปธิวิเวกมันก็เลยละบุหรี่ไม่ได้ของเสพติดอย่างอื่นก็เหมือนกันแม้แต่น้ำชากาแฟนี่ก็ดูดิเมื่อเสพติดแล้วมันก็มีสิ่งดึงดูดใจเป็นสิ่งประเล่าประโลมใจสำหรับจะโง่กันจนตายอย่างนั้นพยายามหาอิสรภาพเสรีภาพไม่เป็นทาสนะไม่เป็นขี้ข้าของสิ่งใดนั่นน่ะดี สิ่งใดมาเป็นนายเนื้ออยู่มันก็ไม่วิเวกไม่มีสิ่งใดมาเป็นนายเนื้ออยู่มันก็เรียกว่าวิเวกนี่ขอให้เข้าใจกันอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่สร้างได้แต่คนไม่คิดจะสร้างเพราะไม่รู้จักเพราะหลงไหลในการเป็นทาสของสิ่งเสพติดของจิตของกิเลสเสียแล้วมันเป็น
สิ่งที่พอใจอย่างนั้นซะแล้วมันไม่มีความพอใจในลักษณะที่ตรงกันข้ามเขาไม่ยอมศึกษาเขาไม่ยอมเข้าใจเขาไม่ยอมทำความรู้สึกแม้ที่มันมีอยู่บางครั้งมันมาเห็นบางครั้งความว่างจากคนรบกวนมันก็มีบ่อยๆความว่างจากกิเลสรบกวนมันก็มีบ้างอุบัติรบกวนมันก็มีบ่อยๆมีได้บ้างในเมื่อมันหลับไปหรือมันอะไรก็ได้มันไม่สนใจว่ามีรสชาติประเสริฐอย่างไรผมก็พูดแล้วเล่าอยู่เสมอว่าขอให้ทุกคนช่วยสังเกตดูให้ดีๆว่าเวลาทั่วๆไปปัจจุบันนี้แหละมันมีเวลาที่กิเลสไม่รบกวนก็มีเวลาที่มันว่างโดยประการทั้งปวงก็มีแล้วก็รู้สึกสบายใจที่สุดคนนั้นแหละรู้สึกสบายใจที่สุดแต่มันไม่รู้ว่านี่เพราะความว่างมันเพราะอะไรก็ไม่รู้เป็นมันเองนี่มันก็ไม่สนใจไม่ให้ความหมายไม่ให้ความสำคัญ แต่คอยสังเกตดูดีๆว่าเมื่อไรเราจะรู้สึกสบายใจที่สุดสบายใจบอกไม่ถูกกันดูดีเวลานั้นไม่มีอะไรรบกวนทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางอุปธิไม่ใช่ไม่มีเสียเลยแต่แล้วมันก็ผ่านไปโดยไม่มีใครสนใจหรือรู้จักแล้วก็มักจะไปหาโอกาสไม่ให้อะไรรบกวนไปเที่ยวตากอากาศริมทะเลบ้างบนยอดภูเขาสูงๆบ้างอะไรบ้างก็เพื่อจะเกิดความรู้สึกที่ไม่มีอะไรรบกวนแต่เขาก็รู้สึกได้เพียงผิวเพียงไม่รบกวนทางกายหรือทางจิตบ้างแต่ไม่รู้จักว่าไม่รบกวนทางอุปธิเพราะมันยังมีตัวกูลากเอาไปเที่ยวทะเลลากไปเที่ยวยอดภูเขาหรือลากไปเที่ยวรอบโลกนั่นก็ตามนี่ตัวกูมันเป็นของที่ไปด้วยเสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนแต่นั่นก็เห็นได้ว่าเขาก็รู้สึกอยู่บ้างนะไปริมทะเลมันโล่งอกโล่งใจว่าไปยอดภูเขาสูงสุดมันก็โล่งอกโล่งใจว่างบ้างมันเป็นเวลาที่วิเวกที่ไม่มีอะไรรบกวนแต่เขาก็รู้จักน้อยเกินไปไม่มากพอที่จะสร้างมันขึ้นมาให้มันมีมากมันมีตลอดเวลาดังนั้นมันต้องเกี่ยวกับว่าการพยายาม สร้างขึ้นมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องทีนี้มาพูดถึงหลักพระพุทธศาสนาธรรมปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละเรื่องมรรคผลนิพพานก็คือเรื่องว่างเรื่องสงัดเรื่องวิเวกจากสิ่งเหล่านี้ศีลก็ช่วยให้วิเวกไปตามระดับของศีลปราศจากสิ่งรบกวนตามระดับของศีลสมาธิก็วิเวกไปตามระดับของสมาธิไม่มีอะไรรบกวนไปตามระดับของสมาธิถ้าเป็นอุปธิวิเวกระดับพระอรหันต์ก็เลยไม่มีอะไรรบกวนถ้าเราพอใจสังเกตที่มันมีมาให้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆบางคราวรู้จักมันให้ดีมาให้เป็นตัวอย่างแล้วก็รู้จักมันให้ดีก็พอใจก็ต้องการใจมีมากขึ้นมันก็จะเกิดความพอใจเรียกว่าฉันทะพอใจจะเกิดวิริยะจิตตวิมังสาตามหลักของอิทธิบาทมันก็จะจับช่วยมาปฏิบัติให้ได้มากขึ้นมันก็จะได้
ในที่สุดเรื่องประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนานี่ก็ไม่มีอะไรแปลกไปจากนี้แต่บางทีไปเรียกซะอย่างอื่นเรียกว่าวิมุตติบ้างวิสุทธิบ้างมรรคผลอะไรบ้าง แต่มันเป็นผลที่คล้ายกันคือไม่มีความทุกข์ไม่มีอะไรมารบกวนว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ถ้ามองเห็นความว่างก็จะเข้าใจได้หมดเรื่องนี้ไม่ว่างแล้วมันบริสุทธิ์ไม่ได้ละพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองคำว่าบริสุทธิ์นั้นเพราะมันว่างจากสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ว่างมันบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้ายังมีอะไรรบกวนอยู่มันก็สกปรกรกรุงรังเปื้อนแปดเปื้อนไปหมดมันไม่ว่างได้นี่การที่บวชเข้ามาก็น่าจะเป็นโอกาสอันหนึ่งที่จะศึกษาเรื่องนี้เพราะเมื่ออยู่ที่บ้านมันก็ยากที่จะศึกษาไม่มีทั้งโอกาสไม่มีทั้งเหตุการณ์ไม่มีทั้งอะไรหลายอย่างถ้าบวชเข้ามาก็ควรจะมีโอกาสควรจะได้ศึกษาควรจะได้ศึกษาแม้แต่ว่าเป็นการทดลองดูก็ยังดีจะได้ทำให้มันมากขึ้นเมื่อพอใจดูเล่นหัวคลุกคลีกันโดยไม่จำเป็นก็มีอยู่มากเอาเวลาอย่างนั่นไปนั่งวิเวกเงียบสงัดคนเดียวจะบ้างก็จะดีอย่าชอบหัวเราะอย่าชอบคลุกคลีอย่าชอบอะไรซึ่งมันเป็นข้าศึกของวิเวกมันตรงกันข้ามมันเป็นข้าศึกของวิเวกแต่เอาเถอะว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนธรรมดายากที่จะทำได้ที่จะไม่หัวเราะอะไรเสียเลยจะไม่พอใจอะไรแต่ก็ต้องมีอย่างที่รู้จักระมัดระวังควบคุมอย่าทำลายความสงบสงัดของจิตใจความวิเวกเป็นสุขสุขโขวิเวโกตุถัสสะวิเวกของผู้สันโดษพอใจในสิ่งที่ตัวมีเป็นสุขถ้าได้ยินได้ฟังธรรมะของพระอริยเจ้าและเห็นธรรมะนั้นอยู่จึงเกิดความวิเวกแล้วก็เป็นสุขไอ้คำเหล่านี้สมัยผมบวชแรกๆบวชเข้ามาสวดประจำเป็นบทเรียกว่าบอกวัดบอกทุกวันเลยบอกต่อท้ายธรรมะสวดมันก็รวมคำนี้อยู่ด้วยสุขโขวิเวโกตุถัสสะสุตตธรรมัสสะปัสสโตนี่วิเวกของผู้สันโดษได้ฟังธรรมของพระอริยเจ้าแล้วเห็นอยู่เห็นธรรมะนั่นอยู่ก็เป็นความสุขนี่มันเป็นวิเวกครบถ้วนทั้งทางกายทางจิตทางอุปธิไม่ขอให้เข้าใจในแง่ที่มันเป็นสุขภาพทางจิตอย่างยิ่งด้วยเดี๋ยวนี้เป็นโรคประสาทกันมากขึ้นเป็นบ้ากันมากขึ้นเลยไปถึงฆ่าตัวตายกันมันก็มากขึ้นเพราะมันกลุ่มไปหมดมันมืดมัวไปหมดมันไม่รู้จักอิสระเสรีภาพจากสิ่งเหล่านี้เอาเสียเลย
ตั้งใจอธิษฐานใจในการที่จะมีวิเวกกันบ้างเพิ่มขึ้นหาโอกาสให้ได้ชิมรสของความวิเวกซะบ้างเมื่อนั่งทำสมาธิพอสมควรแล้วไอ้สิ่งที่เรียกว่าวิเวกก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดานะก็ซื้อโอกาสชิมรสของวิเวกดื่มรสของวิเวกพอใจในวิเวกในเวลาที่ทำสมาธินั่นเสียให้มากมันจะเลี้ยวกลับมาพอใจในวิเวกมันจะเป็นการเปิดหนทางไปสู่วิเวกซึ่งเป็นความหมายของพระนิพพานวิเวกก็เป็นไวยพจน์คือเป็นคำแทนชื่อของพระนิพพานเพราะว่าพระนิพพานวิเวกจากอุปาทิถ้าวิเวกจากอุปาทิแล้วมันก็วิเวกทางจิตและวิเวกทางกายด้วยเป็นธรรมดาแต่ที่เขาพูดไว้ตั้งแต่ต้นจนเป็น3เรื่องขึ้นมาคือกายวิเวกจิตตวิเวกอุปาทิวิเวกนั้นมันพูดสำหรับคนโง่นี่ผมมันชอบพูดตรงๆอย่างนี้ใครจะโกรธก็ตามใจถ้าจะพูดแต่อุปาทิวิเวกมันจะฟังถูกแต่คนมีปัญญาจะเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะคนโง่ฟังไม่ถูกจึงต้องพูดว่าไอ้กายวิเวกก็มีนะไม่มีอะไรรบกวนทางกายก็เป็นกายวิเวกก็ดูดีๆให้สูงขึ้นไปก็จิตตวิเวกไม่มีความรู้สึกอารมณ์ร้ายๆอะไรไปรบกวนจิตมันก็มี แต่ถ้ามันถึงที่สุดมันเป็นอุปาทิวิเวกแล้วมันวิเวกหมดเพราะว่าถ้าอุปาทิวิเวกได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละข้าง2อย่างข้างต้นไม่มีปัญหาถ้ามันไม่มีอุปาทิวิเวกไม่มีตัวกูไม่มีของกูนี่ให้ใครมารบกวนอย่างไรมันก็ไม่รู้ไม่ชี้เพราะมันไม่มีตัวกูนี่มันไม่มีตัวกูที่จะไปรู้ไปชี้ว่าใครมารบกวนกูนี่นั่นมันตัดต้นเหตุไปหมดอย่างนั้นไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูจิตมันไม่เกิดความรู้สึกอารมณ์เลวร้ายยึดถืออย่างนั้นได้มันก็ไม่มีความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความอะไรแก่จิตที่มันไม่รู้สึกว่ามีตัวกูนี่ถ้าพูดมาจากข้างบนว่ามันมีอุปาทิวิเวกแล้วมันก็มีกายวิเวกจิตวิเวกเป็นธรรมดานะให้ใครมาด่าให้ใครมาตบหน้ามันก็ยังวิเวกอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่มีตัวกู้ที่จะออกมารับการด่าการตบหน้ามันจึงสามารถปฏิบัติได้สูงสุดในสิ่งที่เรียกว่าขันติหรือความอดกลั้นอดทนอะไรสามารถจะปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูฝ่ายคริสต์นะว่าถ้าเขาตบแก้มซ้ายแล้วให้เขาตบแก้มขวาด้วยเถิดนี่มันจะทำได้ถ้ามันไม่มีความยึดมั่นมากพอพุทธบริษัทจะทำได้แต่ชาวคริสต์จะทำได้หรือไม่ก็ไม่ทราบไม่รู้ว่าเขามีหลักเกณฑ์อะไร แต่ชาวพุทธแล้วมันก็มีหลักเกณฑ์ที่ว่าไม่มีตัวกูนี่ไม่มีตัวกูนี่ดื่มคือไม่นึกถึงตัวกูไม่ให้ตัวกูเกิดเท่ากับลืมตัวแต่ลืมตัวแบบนี้มีประโยชน์ไม่ใช่ลืมตัวให้กิเลสเกิดลืมตัวคือเลิกละตัวกลบเกลื่อนตัวไม่มีความรู้สึกว่าตัวเกิดมันก็ว่างมันไม่ยินดียินร้ายมันไม่รักโกรธเกลียดกลัวอะไรมันไม่เป็นบวกมันไม่เป็นลบถ้ามันมีตัวกูแล้วไม่เป็นบวกมันก็เป็นลบแหละคือว่าถ้าไม่ยินดีมันก็ยินร้ายถ้าไม่ยินร้ายมันก็ยินดีเหมือนอย่างว่าบางคนมันจะพูดว่าในรถไฟนั่งมาในรถไฟทำสมาธิไม่ได้ผมว่าไม่จริงถ้ามันสามารถลืมตัวกูมันก็ทำได้มันไม่รู้ไม่ชี้มันไม่ฟังมันไม่ได้ยินนี่ในรถไฟอันกึกก้องทั้งเสียงคนพูดทั้งเสียงล้อรถบดรางอะไรนั่นก็ไม่ฟังไม่ได้ยิน
มันรู้แต่เรื่องกำหนดว่าลมหายใจอย่างไรมันก็ไม่ได้ยินมันก็ทำสมาธิได้มันก็มีกายวิเวกมีจิตตวิเวกได้ถ้ามีกายวิเวกแล้วมันก็มีจิตตถ้ามันมีจิตตวิเวกแล้วมันก็มีกายวิเวกธรรมดาเช่นเดียวกับถ้ามีอุปธิวิเวกแล้วมันก็มีจิตตวิเวกมีกายวิเวกมันจึงสามารถจะมีวิเวกได้ถ้าต้องการเมื่อไม่ไปใส่ใจไม่ไปรับออกมาเป็นอารมณ์มันก็วิเวกเดี๋ยวนี้มันรับออกมาเป็นอารมณ์ไม่มีใครด่ามันก็คิดว่าเขาด่าเขานินทาเขาคิดร้ายมันไปรับออกมาเป็นอารมณ์อย่างนี้มันจะวิเวกได้อย่างไรฉันจงพยายามที่จะปลดเปลื้องออกมาเสียจากความรู้สึกที่เป็นตัวกูเป็นของกูใครมันจะว่าอะไรมันจะทำอะไรก็หัดไม่รู้ไม่ชี้ซะบ้าง ไม่มีตัวกูที่รู้จะชี้ เพื่อไม่มีใครที่มาคิดร้ายจะฆ่าให้ตายอยู่ตลอดเวลาเราเองต่างหากที่ไปคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นมันก็เลยไม่มีเวลาว่างถ้าแผ่เมตตากรุณามุทิตาเบกขาให้ไปเสียมันก็จะไม่กลัวไม่ระแวงมันก็จะว่างกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นคอยรู้ว่าแผ่เมตตากรุณามุทิตาเบกขานี่ดีป้องกันไม่ให้เกิดความระแวงที่รบกวนจิตเพราะมันทอดจิตแต่ว่าไม่มีตายก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นศัตรูมันก็นอนหลับเป็นสุขตื่นอยู่ก็เป็นสุขนอนหลับก็เป็นสุขมันก็เหมือนกับวิเวกชนิดหนึ่งพอคุณแผ่เมตตาพรหมวิหารเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนี่มันก็ว่างจากศัตรูมันวิเวกคือว่างจากคนที่จะเป็นศัตรูแม้มันจะมีคนคิดอยู่ก็ช่างหัวมันขอใช้คำหยาบคายสักหน่อยได้ไหมว่าช่างหัวแม่มันจะคิดอย่างไรก็ตามใจมันฉันมีความรักเพื่อนมนุษย์เพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายมันก็เลยวิเวกจากศัตรูไม่ต้องระแวงไม่ต้องขุ่นมัวไม่ต้องวิตกกังวลทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องที่สัตบุรุษเขาชอบกันนักจะเป็นเรื่องที่คนสมัยนี้หาว่าคือพระล้าสมัยโง่เง่าของคนบ้าคนบอเป็นเรื่องเหมาะสำหรับฤาษีชีไพรอยู่ตามป่าตามเขาไม่เหมาะที่จะมาอยู่ในบ้านในเมืองไอ้คนที่คิดอย่างนี้ไม่เท่าไรมันจะได้เป็นบ้ามันจะได้เป็นโรคประสาทแล้วมันจะตายหรือมันจะถูกฆ่าตายก็ได้ฆ่าตัวเองตายก็ได้เพราะมันไม่รู้จักทำจิตให้วิเวกจากสิ่งรบกวนนั่นเลย คุณจะคิดไหมว่าไอ้พูดอย่างนี้มันเหมือนกับชักจูงถอยหลังเข้าคลองเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีซึ่งคนโบราณก็ต้องการเขาชอบกันนักต้องการวิเวกต้องการจิตที่วิเวกแต่คนสมัยนี้จะเห็นว่ามันโบราณมันโง่เง่าเต่าล้านปีผมขอร้องว่าคอยคิดดูให้ดีๆอย่าไปคิดอย่างนั้นคอยคิดให้ถูกต้องให้เห็นตามที่เป็นจริงว่าไม่ใช่เรื่องโง่เง่าเต่าล้านปีมันเป็นเรื่องที่จะอยู่สดชื่นแจ่มใสเยือกเย็นสบายในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ในสมัยนี้แหละในสมัยนี้โลกมันเจริญรุ่งเรืองไปด้วยวัตถุมันยุ่งไปหมดมันวุ่นไปหมดนะ
ถ้าไม่รู้จักวิเวกกันเสียเลยมันจะบ้ามากขึ้นมันจะเป็นโรคประสาทเป็นบ้าฆ่าตัวตายกันมากขึ้นวิทยาศาสตร์มันยิ่งก้าวหน้ามันยิ่งหาเรื่องยุ่งทางวัตถุนั้นมากขึ้นจนไม่รู้จักวิเวกกันเสียเลยนักวิทยาศาสตร์มันจะใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อค้นหาวิเวกเพื่อจะเป็นยาป้องกันไอ้ความคลุ้มคลั่งของจิตของอะไรนี่เลยมันมีแต่ปรุงของใหม่ปรุงของใหม่ที่ชวนให้ยุ่งที่ชวนให้สับสนวุ่นวายโกลาหลมาเรื่อยไปนี่เป็นอย่างไรเตรียมหาไอ้วิเวกเนี่ยป้องกันไว้มันก็วัคซีนป้องกันทางจิตใจไอ้โรคที่มันจะมาในยุคที่รุ่งเรืองเจริญโดยวัตถุใครๆก็ยอมรับว่าโลกมันจะยิ่งเจริญในวัตถุเจริญในวัตถุเจริญในวัตถุเพราะเขาใช้สติปัญญาเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาเพื่อเจริญในวัตถุเจริญในวัตถุสิ่งที่รบกวนจิตใจของมนุษย์มันก็มากขึ้นอย่างนี้ เมื่อทนไม่ไหวมันก็ต้องเป็นโรคประสาทมันก็ต้องเป็นบ้าน่าจะมีความรู้อะไรไว้บ้างเพื่อเป็นเครื่องป้องกันเพราะว่าความรู้เรื่องวิเวกคือรู้เรื่องทำจิตให้สงบนี่จะเป็นสิ่งป้องกันเหมือนวัคซีนป้องกันโรคจะเป็นโรคทางจิตเป็นโรคทางวิญญาณมันก็ต้องมีอย่างนี้ผมอยากจะพูดว่าถ้าว่าคุณได้ความรู้อันนี้กันไปบ้างนี่การบวช 2-3 เดือนของคุณก็จะมีอานิสงส์มหาศาลคุ้มค่าเกินค่าขอให้สนใจถึงไม่ศึกมันก็ถูกรบกวนโดยความเจริญทางโลกมากขึ้นทุกทีมันก็จะเป็นเครื่องป้องกันด้วยเหมือนกันเลยต้องพูดว่าทั้งคนจะอยู่หรือคนจะลาสิกขาออกไปก็รู้จักหาเครื่องป้องกันอันตรายอันจะเกิดขึ้นมาจากความเจริญก้าวหน้าในทางวัตถุของโลกยุคนี้เจริญด้วยอะไรคุณก็รู้อยู่แล้วจะเจริญในวิทยาศาสตร์หรือจะเจริญโดยเทคโนโลยีเจริญโดยความรู้ทางอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็สุดแท้มันเป็นไปเพื่อเกิดวัตถุที่มีรสอร่อยกว่ายิ่งขึ้นไปทั้งนั้นนี่ก็เป็นความเพลิดเพลินทางจิตในด้านกามารมณ์ทั้งนั้นไม่ได้เป็นสิ่งประล้าประโลมใจในด้านธรรมะเลยผมก็เชื่อแน่และกล้าพูดไว้ว่าถ้าควบคุมความเจริญเหล่านี้ไว้ไม่ได้นั่นคือความวินาศของโลกวินาศยิ่งกว่าใส่ระเบิดปรมาณูเสียอีกปรมาณูมันทำลายเพียงด้านวัตถุไม่ทำลายจิตใจแต่ว่าไอ้ควบคุมความเจริญทางวัตถุไว้ไม่ได้นี่มันทำลายหมดนะทำลายทั้งทางวัตถุทำลายทั้งทางจิตใจมันรู้จักไอ้ความเจริญทางวัตถุไว้ดีๆว่าถ้าควบคุมไม่ได้นะมันนำไปสู่ความวินาศหมดไม่มีอะไรเหลือวินาศยิ่งกว่าใช้ระเบิดปรมาณูทำลายกันเสียอีกอันนี้มันจะต่อสู้ได้การศึกษาให้รู้เรื่องของจิตดำรงจิตไว้ในลักษณะที่สิ่งเหล่านี้ครอบงำไม่ได้ไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่เป็นบวกไม่เป็นลบแม้ว่าจะต้องตายลงก็ไม่เป็นทุกข์แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ล่วงหน้าเหมือนที่เขากำลังเป็นกันอยู่เป็นโรคประสาทกันเพิ่มขึ้นนี่ดูให้ดีอะไรมันน่ากลัวอะไรมันน่ากลัวที่สุดยิ่งกว่าสิ่งใด
เดี๋ยวนี้เขากลัวโรคเอดส์ในกันนักหนาที่พูดกันทุกสถานีวิทยุทั้งวันทั้งคืนมันเรื่องเด็กอมมือมันเรื่องเด็กอมมือไอ้เรื่องที่ร้ายกว่านั้นมันไม่สนใจถ้าสิ้นราคะมันก็วิเวกจากราคะถ้าสิ้นโทสะมันก็วิเวกจากโทสะถ้าสิ้นโมหะมันก็วิเวกจากโมหะเราจะเอากันอย่างไรดีมันไม่มีอะไรอีกแล้วมันสูงสุดเท่านั้นแหละผลดีเลิศของการเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นมีจิตใจที่ราคะโทสะโมหะครอบงำไม่ได้รบกวนไม่ได้มันก็มีวิเวกหมดเลยวิเวกหมดเลยทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางวิญญาณได้รับผลเป็นความสุขสูงสุดที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่าเป็นพระนิพพานเป็นความดีสูงสุดไม่มีอะไรดีกว่านี่พูดอย่างสมมติพูดอย่างชาวบ้านมันพูดว่ามีดีเพราะมันไม่รู้จักอะไรที่เหนือดีก็พูดไปว่าดีพูดตามภาษาชาวบ้านถึงฝรั่งมันก็พูดอะไรไม่เป็นไม่พูดเนื้อดีไม่เป็นน่ะที่มันเรียกกันว่าซุมมุมโบนุ่มมันก็ดีที่สุดก็ดีที่สุดอยู่นั่นแหละภาษาละตินคำนี้มันก็เป็นแปลว่าดีที่สุดมันไม่พูดได้ถึงว่าเหนือดีภาษาไทยเราก็พูดอย่างดีเอาก็ได้แต่ถ้ามันไม่ทำอันตรายโดยแท้จริงมันต้องเนื้อดีไม่เกี่ยวกับชั่วกับดีจึงจะวิเวกถ้ายังบ้าดีลงดีเมาดีจมดีอยู่ไม่วิเวกให้รู้ว่าวิเวกสงบสงัดเยือกเย็นก็ต้องไม่มีอะไรรบกวนชั่วก็ไม่รบกวนดีก็ไม่รบกวนเดี๋ยวนี้ก็บูชาเนื้อหนังกันอยู่ดีที่ได้แล้วก็เป็นดีกามารมณ์แล้วก็ดีน่าสงสารคนที่มันไม่รู้หรือว่าเด็กๆวัยรุ่นหนุ่มวัยรุ่นสาวก็ไม่รู้จะบูชาอะไรนอกจากเครื่องกามารมณ์นี่มันจะต้องได้รับบทเรียนที่แสบเผ็ดแล้วกว่ามันจะรู้สึกรู้จักก็ไม่แน่ว่ามันจะรู้ไหมมันจะละเลิกได้ไหมถ้าสอนให้รู้จักกันระวังไว้แต่เนิ่นๆบ้างก็จะเป็นการดีมันจะไม่เจ็บปวดมากนักนั่นเรื่องวิเวกของคนแก่บ้าบอเต่าล้านปีก็ยังมีประโยชน์แม้แต่คนสมัยนี้แม้แต่คนหนุ่มสมัยนี้ที่จะเรียนปริญญายาวเป็นหางถ้ามันไม่รู้จักวิเวกกันเสียบ้างมันก็เป็นบ้าไม่ต้องสงสัยก็ให้รู้ว่าสูงสุดของพระพุทธศาสนานะมันอยู่ที่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่เรื่องบ้าบออะไรมันเป็นเรื่องที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้เป็นความลับสุดซึ่งของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติที่ตายตัวอย่างนี้ว่าถ้ามันไม่รู้จักวิเวกหรือเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้มันก็คือความทุกข์พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบความลับอันนี้ค้นพบกฎอันนี้ท่านไม่ได้ตั้งขึ้นมามันเป็นของธรรมชาติที่มีอยู่โดยธรรมชาตินี่คอยรู้ไว้ด้วยว่าพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้ศาสนาอื่นเขาจะพูดว่าพระเป็นเจ้าของเขาบัญญัติความจริงเหล่านี้กฎเกณฑ์อันนี้พระเจ้าบัญญัติตามใจเขาก็ได้รับประโยชน์ไปตามแบบของเขาถ้าพุทธเราก็บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่ามันเป็นความลับเป็นความจริงสูงสุดของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติมีอยู่ในธรรมชาติทรงค้นพบแล้วเอามาเปิดเผยให้รู้จักใช้เป็นประโยชน์พระเจ้าตรัสว่าไอ้ธรรมธาตุธรรมธาตุธรรมธาตุนั้นมีอยู่ตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามตถาคตจะไม่เกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นมีอยู่ธรรมธาตุนั้นก็คือกฎอิทัปปัจจยตามันมีอยู่ถ้าทำไปตามนี้มันจะเกิดทุกข์ทำไปตามนี้มันจะไม่เกิดทุกข์เป็นธรรม
ธาตุตัวธรรมะเป็นกฎธรรมชาติเป็นความลับของธรรมชาติพระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วมาเปิดเผยให้สัตว์ทั้งหลายรู้และปฏิบัติตามดับทุกข์ได้นี่พระพุทธศาสนาของเราเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้มีรากฐานอย่างนี้มีที่ตั้งอย่างนี้รู้กันไว้ไม่ใช่พระเจ้ามาบันดาลไว้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เขาเอาเปรียบพระรูปล้ำเข้ามาพระเจ้าคือธรรมชาติอย่าไปทะเลาะกันค่อยรู้กันข้างหน้า ถ้าไม่มีอะไรปรุงแต่งมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาถ้ามันมีการปรุงแต่งด้วยอวิชชาด้วยความโง่มันก็เกิดทุกข์คอยรู้ว่าเธอว่าที่มันกลัดกลุ่มหัวใจอยู่ทั้งวันนะเป็นความปรุงแต่งของอวิชชาของความโง่ของตัวเองอย่าไปโทษผู้อื่นโทษผีสางเทวดาอะไรที่ไหนเลยความโง่ของตัวเองปรุงแต่งความรู้สึกอันนี้ขึ้นมาเป็นรักโกรธเกลียดชังสงสัยระแวงอิจฉาริษยาอะไรก็ตามพอรู้เท่าทันอันนี้แล้วมันก็ระงับได้มันก็วิเวกคือไม่มีอะไรรบกวนโดยประการทั้งปวงสงบเยือกเย็นเป็นอย่างยิ่งวิเวกเป็นไวยพจน์ของนิพพานเป็นคำแทนชื่อของพระนิพพานนิพพานแปลว่าดับเย็นวิเวกแปลว่าสงัดคือเดี่ยวอย่างยิ่งเดี่ยวอย่างยิ่งถ้ามันมีอะไรรบกวนมันเดี่ยวอย่างยิ่งก็ดับอยู่ในตัวสงบเย็นอยู่ในตัวดังนั้นวิเวกกับพระนิพพานจึงหมายถึงสิ่งเดียวกันไม่ใช่คำพูดเรียกไปคนละชื่อแต่ความหมายก็หมายถึงสิ่งเดียวกันวันนี้ขอโอกาสพูดเรื่องวิเวกความสงัดจากสิ่งรบกวนวิเวกสูงสุดก็คือวิเวกจากตัวกูของกูจากความรู้สึกโง่ว่าตัวกูของกูแม้เป็นฆราวาสก็ควรจะสนใจมิฉะนั้นจะเป็นโรคประสาทจะเป็นบ้าฆราวาสก็ควรจะสนใจอย่างนี้บรรพชิตก็ควรจะสนใจมิฉะนั้นก็จะไม่ก้าวหน้าไปในทางแห่งศาสนาออกไปเป็นฆราวาสอีกก็จะเจอปัญหาเดิมจึงขอร้องอ้อนวอนวิงวอนให้ทุกคนว่าจงรู้จักสนใจเรื่องความวิเวกกันเสียบ้างแล้วก็ขอร้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจงพยายามมีกันเสียบ้างตามที่จะมีได้อย่างไรในโอกาสเท่าใดอย่างไรก็ค่อยมีกันเสียบ้างเป็นวัคซีนกันโรคประสาทเป็นวัคซีนกันบ้านี่คือเรื่องวิเวกไม่ใช่เรื่องไดโนเสาร์เต่าล้านปีแต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้กันให้มากขึ้นในยุคปรมาณูหรือยุคอวกาศยุคอะไรข้างหน้าต่อไปอีกขอยุติการบรรยายในวันนี้ด้วยความสมควรแก่เวลาเพียงเท่านี้